เมื่อเข้าใจความธรรมดาของชีวิตใจจะไม่ทุกข์กับอุปสรรคที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สวัสดีครับเคยสังเกตไหมว่าคนเราส่วนใหญ่ไม่ได้ทุกข์เพราะความจริงของชีวิตแต่ทุกข์เพราะไม่ยอมรับความจริงของชีวิตเราอยากไม่แก่ทั้งที่ทุกคนต้องแก่เราอยากไม่เจ็บทั้งที่ไม่มีใครหนีความเจ็บป่วยได้เราอยากไม่สูญเสียทั้งที่วันหนึ่งทุกคนต้องจากกันและเราอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจทั้งที่โลกไม่เคยหมุนตามความต้องการของใครพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราหมั่นระลึกถึงความเป็นธรรมดาของชีวิตอยู่เสมอเพราะเมื่อเห็นความจริงใจก็จะค่อยๆวางลงไม่ว่าเราจะเป็นคนรวยหรือคนจนเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เป็นผู้มีชื่อเสียงหรือคนธรรมดาทุกคนล้วนมีสัจธรรมร่วมกัน5ประการคือต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักและทุกคนมีกรรมเป็นของตนเมื่อเข้าใจเช่นนี้เราจะเลิกถามว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉันแต่จะเปลี่ยนเป็นถามว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วฉันจะวางใจอย่างไรนี่คือจุดเริ่มต้นของปัญญาพระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้เราหนีความทุกข์แต่สอนให้รู้จักความทุกข์ตามความเป็นจริงลองนึกถึงเวลาที่ร่างกายเจ็บป่วยหมอรักษาร่างกายได้ยาเยียวยาอาการได้แต่ไม่มีใครรักษาใจเราได้นอกจากตัวเราเองหลายครั้งกายเจ็บเพียง1 ส่วนแต่ใจกลับทุกข์เพิ่มอีก10 ส่วนเพราะใจคิดซ้ำกังวลกลัวและต่อต้านสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นหากเราฝึกแยกกายออกจากใจจะเห็นว่ากายกำลังป่วยก็เป็นหน้าที่ของหมอแต่ใจจะทุกข์หรือไม่ทุกข์เป็นหน้าที่ของสติเมื่อมีสติเราจะเริ่มเห็นว่าความเจ็บเป็นเพียงอาการของร่างกายไม่ใช่ตัวเราทั้งหมดใจจึงไม่จำเป็นต้องป่วยตามกายแล้วเราจะฝึกอย่างไรพระพุทธเจ้าสอนง่ายมากให้กลับมารู้ตัวกำลังเดินก็รู้ว่าเดินกำลังนั่งก็รู้ว่านั่งกำลังหายใจก็รู้ว่าหายใจกำลังคิดก็รู้ว่ากำลังคิดเพียงแค่รู้ไม่ต้องห้ามไม่ต้องผลักไสเพราะทุกครั้งที่เรารู้ตัวใจจะกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะและเมื่อใจอยู่กับปัจจุบันขณะความทุกข์ที่เกิดจากอดีตและความกังวลในอนาคตก็จะค่อยๆลดลงนี่เองคือธรรมโอสถยาที่ไม่ต้องซื้อแต่รักษาใจได้จริงสุดท้ายนี้อยากฝากข้อคิดสั้นๆไว้ว่าเราอาจเลือกไม่ได้ว่าจะเจออะไรในชีวิตแต่เราเลือกได้เสมอว่าจะวางใจอย่างไรเมื่อยอมรับความธรรมดาของชีวิตได้ความแก่จะไม่ใช่ศัตรูความเจ็บจะไม่ใช่บทลงโทษความตายจะไม่ใช่สิ่งน่ากลัวและความพลัดพรากจะกลายเป็นครูที่สอนให้เราเห็นคุณค่าของทุกช่วงเวลาที่มีอยู่วันนี้ลองเริ่มต้นง่ายๆใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีหยุดทุกสิ่งแล้วกลับมารู้ลมหายใจของตัวเองเพราะทุกครั้งที่มีสติคือทุกครั้งที่เราเดินเข้าใกล้อิสรภาพของใจและนั่นคือความสุขที่แท้จริงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าขอให้ทุกท่านมีสติมีปัญญาและพบความสงบในทุกลมหายใจครับสวัสดีครับ